พอเรากรีดกระดาษเป็นสันทบแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะสร้างแพทเทิร์นของกระโปรงพื้นฐานขึ้นมาโดยปกติโดยรวมเลยนะคะการสร้างก็คือเอวหาร4นะคะเอวหาร4ในส่วนของสะโพกก็หาร4แล้วจดตัวเลขเอาไว้เลยของก้อยตัวนี้นะคะเวลาก้อยวัดตัวลูกค้านะเวลาตัดกระโปรงก็จะไม่บวกนะมันขึ้นอยู่กับเราวัดตัวด้วยนะทีนี้เวลาเราจะสร้างแพทเทิร์นนี่การที่เราจะบวกบางท่านจะถามเข้ามาว่าสะโพกเนี่ยบวกเท่าไหร่ในการสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จหรือกระโปรงแบบต่างๆอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้นะคะส่วนตัวก้อยเวลาวัดแล้วก็จะไม่บวกเพิ่มเราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าด้วยนะคะว่าชอบใส่พอดีหรือว่าชอบใส่รวมนิดหน่อยถ้าเราชอบใส่ถ้าลูกค้าบอกจะใส่รวมนิดหน่อยเพื่อนๆก็บวกไปเลยในส่วนของสะโพกไปที่2 ถึง 3 เซนได้นะคะก็ไปต่อนะวางสันทบเสร็จแล้วเรียบร้อยขวามือเราที่จับดินสอนะคะสันทบกระดาษนะคะเราก็วัดลงมาเลยค่ะเพื่อนๆขาจากริมกระดาษนะจากริมกระดาษตรงนี้วัดลงมาเลยอันนี้ก็จะขีดเป็นแนวทางไว้ก่อนเพราะว่าจะเผื่อในการเย็บของตะเข็บให้ลูกค้าไปเลยก็จะขีดจากริมกระดาษลงมาแค่เป็นแนวทางเอาไว้ก่อนประมาณ1 เซนนะคะเพราะว่าการทำแพทเทิร์นตรงนี้ก็จะเผื่อการตัดเย็บไปให้ลูกค้าด้วยก็สร้างเสร็จก็จะส่งอย่างนี้ไปให้ลูกค้าเลยนะคะก็ขีดลงมาจากริมกระดาษ1 เซนนะคะจากนั้นนะคะเราก็กำหนดความยาวของผ้าถุงของเราเลยนะคะจากเส้นเอวเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวเราก็วัดลงมาเท่ากับความยาวของผ้าถุงที่เราต้องการนะคะผ้าถุงเราจะวัดรวมขอบหรือใต้ขอบตรงนี้เพื่อนๆต้องจำเองนะคะเพราะเราเป็นคนสร้างและเป็นคนตัดเองเราจะต้องจำของเราเองส่วนตัวนี้ของก้อยวัดใต้ขอบก็คือความยาว35 นิ้วนะคะความยาว35 นิ้วใต้ขอบขึ้นอยู่กับเรานะคะการวัดตัวนี่คือขึ้นอยู่กับเรานะความยาวของผ้าถุงนะคะยาวใต้ขอบ35 นิ้วแล้วขีดเส้นเลยค่ะก้อยใช้กล้องหลังนะคะอาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะเราได้ความยาวเสร็จแล้วจากริมกระดาษนะคะที่เราวัดลงมา1 เซนปกตินะนี่ก็เรียกว่าเส้นเอวเนาะวัดลงมาเลยค่ะจากเส้นเอวมาตรฐานก็คือ20 เซน20 เซนหรือ8 นิ้วนี่เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ20 เซนมาตรฐานค่ะขีดลงมาเนี่ยวัดลงมาเลยจากเส้นเอวที่เรากำหนดขึ้นมาเมื่อกี้20 เซนหรือ8 นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะคะคือมาตรฐานนะคะเพื่อนคะเราขีดเส้นเลยนะเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกล่างนะคะเส้นสะโพกล่างและเส้นเอวเราก็แบ่งครึ่งเสียก็คือหารกันนะคะ20 เซนย้ำนะคะว่า8 นิ้วกับ20 เซนนี่คือตัวเลขตัวเดียวกันนะคะเราพยายามศึกษาหลักนิ้วและหลักเซนไปพร้อมๆกันเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นเราอย่าจมปลักอยู่กับหลักเซนและหลักนิ้วนะคะเราจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันทั้ง2หลักนะคะ20 เซนแบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งเสร็จเราจะได้เส้นสะโพกบนนะคะเส้นสะโพกบนหรือว่าเส้นหน้าท้องเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันนะหลังจากนั้นนะคะเราจะตีในกรอบของส่วนกระโปรงในส่วนการตีกรอบตรงนี้นะเราจะสร้างชิ้นหลังขึ้นมาเพียงแค่ชิ้นเดียวก็คือผ้าถุงเนี่ยนะเราสันทบเข้ามาแล้วเราจะวัดออกไปในส่วนของสะโพกที่เราหาร4ได้นะสะโพกที่เราหาร4ได้นะหารได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยค่ะสะโพกของผ้าถุงสำเร็จผืนนี้สะโพก38หาร4ได้ 9.5 นะอันนี้หลักนิ้วนะ 9.5 ติ๊กเลยค่ะ 9.5 ติ๊กนะคะตลอดเลยนะคะยาวตลอดถึงชายผ้าถุงนะคะยาวตลอดเลยค่ะตีเส้นนะคะตีเส้นเป็นเส้นตรงเราจะได้ในส่วนของเส้นตะเข็บข้างนะคะที่เราตีแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะมาหาในส่วนของเอวก็คือนำเอวมาหาร4เอว30หาร4ได้ 7.5 นะคะ 7.5 7.5 วัดจากสันทบกระดาษหน้าตัวเรานะคะวัดออกไปเลย 7.5 ถึงตรงไหนติ๊กเลยค่ะแล้วก็คำนวณเลยค่ะระหว่างเส้นสะโพกและเส้นเอวที่เราหารออกมาเนี่ยเราจะหาเกรดว่าเราจะทำเกรดกี่เซนดีกี่อันดีนะตรงนี้ระหว่างเส้นนี้จะได้เกรดทั้งหมดนะคะ4 เกรดก็คือชิ้นหน้าขวามือ2ด้านซ้าย2เพราะว่าลูกค้าเอวกับสะโพกค่อนข้างหุ่นดีนะคะในกรณีที่เราทำเกรดนะไม่จำเป็นต้องเป็น4 เกรดนะ2 เกรดก็ได้นะคะตามเอวถ้าเอวหนานะจากจุดที่เราหาร4ออกไปแล้วเอวหาร4นะคะได้เท่าไหร่เราวัดออกไปแล้วบวกเกรดออกไป4 เซนนะคะ4 เซนแบบนี้เลยติ๊ก4 เซนเนี่ยติ๊กเลยใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะนี่ค่ะวางมองเห็นไหม
จากบวกเกล็ดที่เราบวกเกล็ดออกมา4 เซนเนี่ยแล้วเราโค้งเลยก่อนโค้งก่อนเลยค่ะวางแบบนี้นะนี่ค่ะนี่ค่ะให้สวยงามพอเราโค้งเสร็จนะคะทีนี้เราจะมาหาในส่วนของช่องไฟของเกล็ดให้สวยงามและทำแบบไหนให้เพื่อนๆวัดจากเส้นที่เราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยมาหาเส้นสันทบตรงนี้นะคะนี่ค่ะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ว่าได้กี่เซนแล้วเราก็หาร3ตรงนี้ของก้อยได้23 เซน23 เซนแล้วก็หาร3นะคะขออนุญาตก่อนนะหาร3จะได้7.6นะคะ7.6เราก็แบ่งช่องเลยค่ะวัดออกมาจากสันทบเลย 7.6 ถึงตรงไหนเราก็ติ๊ก7.6 ถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยนะคะเราได้จุดที่เรากำหนดแล้วนะคือจุดนี้3ช่องถูกไหมคะ1 2 3ตรงจุดนี้ตรงนี้สำคัญนะคะตรงนี้สำคัญในส่วนของตะเข็บข้างของกระโปรงหรือผ้าถุงตรงนี้นะคะในกรณีที่เราจะทำเกล็ด4 เกล็ดนะคะเกล็ด4 เกล็ดของผ้าถุงหรือกระโปรงหรือก็แล้วแต่เราจะหาในส่วนนี้เสร็จแล้ว3ช่องเราติ๊กเอาไว้เลยนะคะในส่วนของช่องนี้ที่เราติ๊กเกล็ดที่อยู่ด้านตะเข็บข้างนะคะเมื่อกี้เราบวกไป4ถูกต้องไหมคะเราจะทำทั้งหมด2 เกล็ดแต่ละเกล็ดจะต้องกว้างอยู่ที่2 เซนถูกต้องไหมคะเกล็ดในส่วนของด้านข้างวัดเข้ามาหาตรงหน้าตรงสันทบนะคะตรงจุดนี้ที่เราหาร3ติ๊กวัดเข้ามาเลยค่ะ2 เซน2 เซนติ๊กนี่ค่ะนี่ค่ะวัดตรงนี้2 เซนแล้วติ๊กอย่างนี้นะคะตรงนี้คือเกล็ดที่อยู่ด้านข้างนะคะต่อมาเกล็ดที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ยเราจะใช้ในส่วนของช่องไฟตรงนี้คือระหว่างกลางเกล็ดนี้ก็2 เซนเหมือนกันฉะนั้นตรงเกล็ดเฉพาะเกล็ดนี้นะคะข้างละ1 เซนนะคะข้างละ1 เซนนี่ค่ะแบ่งข้างละ1 เซนไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆขาไม่เหมือนกันกับตรงนี้นะไม่เหมือนกันกับตรงนี้นะอย่าลืมนะว่าตรงนี้เราจะแบ่งข้างละ1 เซนนี่ค่ะในเฉพาะส่วนของตะเข็บข้างที่เป็นเกล็ดตรงนี้เราจะไม่แบ่งข้างละ1 เซนเราจะผลักมาในส่วนของกลางหน้า2 เซนหมดเลยแล้วเราค่อยแบ่งครึ่งตรงนี้เพื่อที่จะตีเกล็ดนะคะเห็นไหมตรงนี้เราจะได้ช่องไฟของเกล็ดที่สวยนะคะตีตรงตีเป็นเส้นฉากลงไปเลยค่ะนี่ค่ะไม่งงนะเราตีเส้นเลยค่ะนี่เลยเราจะได้ช่องไฟของเกล็ดตามสัดส่วนของเอวและสะโพกของลูกค้านะคะในส่วนของเกล็ดที่อยู่ตรงกลางหน้าข้างๆกับกลางหน้าของเราตีเส้นตรงลงไปนะคะถ้าไม่เข้าใจเพื่อนๆย้อนดูหลายๆรอบนะย้อนดูหลายๆรอบนะคะนี่ค่ะเราจะได้เกล็ดตามสัดส่วนของสะโพกและเอวของเรานะคะนี่ค่ะช่องไฟให้ก้อยย้ำอีกทีไหมนะเดี๋ยวนะจากเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยมาหาเส้นสันทบนะคะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่แล้วเราหาร3นะคะหาร3เสร็จเราก็ติ๊กไว้เลยช่องในส่วนที่เกล็ดเราบวกไปเท่าไหร่นะคะเรา2 เกล็ดบวกไป4 เซนฉะนั้นแต่ละเกล็ดจะต้องเป็นเกล็ดละ2 เซนในส่วนของด้านข้างย้ำว่าเกล็ดด้านข้างนะคะเราจะผลักมาหาตรงส่วนของกลางหน้าผลักมา2 เซนแล้วติ๊กเข้มๆแล้วค่อยแบ่งครึ่งในส่วนของตรงกลางแล้วตีเส้นยาวลงไปเป็นปลายเกล็ดถึงเส้นสะโพกบนนะแล้วก็ตีลงไปข้างละ1 เซนต่อมาในส่วนของเกล็ดที่อยู่ตรงกลางหน้านะคะเกล็ดในส่วนของเกล็ดที่อยู่ตรงกลางหน้าเราจะไม่ได้ทำเหมือนตะเข็บข้างตรงนี้นะไม่ได้ทำเหมือนเกล็ดข้างๆตรงนี้นะคะเราจะแบ่งข้างออกข้างละ1 เซนข้างละเท่ากันซ้ายและขวานะคะแล้วตียาวลงไปหาเส้นปลายเกล็ดตรงเส้นสะโพกเล็กก้อยไปต่อนะพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของทรงสอบของกระโปรงตรงนี้ผ้าถุงตัวนี้ไม่มีตะเข็บข้างฉะนั้นเราจะปล่อยเป็นชายตรงแบบนี้เลยนะคะพอเราได้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะทำในการปรับเส้นเอวใหม่ของกลางหน้าและกลางหลังตรงนี้วัดลงมา 0.75 ถ้าลูกค้าท่านไหนหน้าท้องใหญ่เราวัดลงมาเลยนะคะ1 เซนนะคะอันนี้คือลูกค้าปกติก็จะวัดลงมาอยู่ที่ 0.75 เยอะกว่าครึ่งเซนนิดหน่อยนะคะพับตามเกล็ดอย่างนี้เลยค่ะพับตามเกล็ดเราจะขีดเส้นเอวใหม่นะหลังจากนั้นเรานำไม้บรรทัดโค้งนะคะคือส่วนที่อย่าใช้ส่วนที่โค้งเยอะนะเอาพอประมาณนะคะเอาพอประมาณนี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงพอประมาณพอสมควรนะคะวัดจากเส้นเอวลงมานะคะ 0.75 สำหรับคนไซส์ปกติถ้าลูกค้าคนไหนหน้าท้องเยอะเอาวัดลงมา1 เซนเลยค่ะแล้วตีเส้นใหม่ขีดเส้นหาเส้นตะเข็บข้างเส้นเอวนะคะแบบนี้เลยนี่ค่ะเราได้ลักษณะนี้ต่อมาเราจะทำในส่วนที่เราจะลอกออกไปเพื่อที่จะให้เข้าป้ายหน้า
ตรงเส้นที่เราขีดแพทเทิร์นชิ้นนี้เสร็จแล้วเราจะลอกออกไปให้เขาทับกระดาษชิ้นข้างล่างที่เราทบเอาไว้นะคะตอนที่ก้อยสร้างตอนแรกที่ก้อยบอกว่าให้ทำสันทบกระดาษเอาไว้กระดาษแพทเทิร์นที่เราซื้อมาเนี่ยแผ่นหนึ่งเลยเต็มๆเนี่ยพับทบลายยาวแบบนี้เลยกิ้งทุกส่วนที่เราสร้างเมื่อกี้ออกไปนะไม่ว่าจะเป็นเส้นสะโพกนะคะเนี่ยเส้นสะโพกนะคะกิ้งออกไปเลยนี่ค่ะกิ้งยิงยาวไปถึงสุดกระดาษเลยนะคะเพราะเราจะใช้หมดทั้งแผ่นเส้นสะโพกบนเราก็กิ้งออกไปในส่วนของตะเข็บข้างชิ้นนี้นะคะเส้นตรงเราก็กลิ้งด้วยนะคะเส้นเกล็ดตะเข็บข้างตัวนี้เราก็กลิ้งออกไปเอาง่ายๆคือกลิ้งทุกเส้นผ้าถุงสำเร็จนะคะป้ายเปิดไม่มีตะเข็บข้างสร้างครั้งเดียวนะคะสร้างแค่ครั้งเดียวนำไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ขยับขยายในส่วนของสวดทรงของลูกค้าเองอันนี้นำไปต่อยอดได้สบายๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ตัดผ้าถุงนะกลิ้งออกไปทุกส่วนเส้นเกล็ดนะคะเส้นเกล็ดด้วยนี่ค่ะกลางเกล็ดด้วยนะคะทุกส่วนนะคะเพื่อนๆย้ำว่าทุกส่วนที่เราทุกเส้นที่เราร่างขึ้นมากลิ้งออกไปเลยค่ะเส้นเอวที่เราแต่งนะคะแล้วพลิกเข้าขึ้นมาพอพลิกเข้าขึ้นมาเสร็จเราก็มาร่างเส้นเลยนะคะเสียงกระดาษอาจจะดังคอกแคกหน่อยนะทนดูหน่อยนะคะตรงนี้เป็นงานจริงนะตรงนี้เป็นงานจริงจะได้เอาไปต่อยอดได้นะคะมีประโยชน์นะคะผ้าถุงสำเร็จเซตนี้นะคะแล้วเราก็ร่างเส้นขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะตีเส้นยาวเลยอันนี้คือเส้นสะโพกล่างเส้นหน้าท้องนะคะอันนี้เป็นเส้นตะเข็บข้างที่เรากดรอยก้อยขออนุญาตตีเส้นก่อนนะคะก้อยอาจจะมองไม่เห็นนะในการแสดงความคิดเห็นนะตีเส้นเลยค่ะอันนี้ตรงเป็นเส้นตะเข็บข้างเส้นตรงนะคะตรงเส้นของเส้นเอวที่เราโค้งนะคะเราก็ต้องร่างออกไปนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นเกล็ดนะคะตรงจุดนี้ผ้าถุงสำเร็จสูตรนี้มีประโยชน์นะคะป้ายเปิดค่ะแล้วก็ขีดนี่ค่ะก็จะเป็นตรงส่วนของกลางหน้าและกลางหลังนะคะตรงส่วนของเส้นกลางตรงนี้เราขีดเส้นเอาไว้เข้มๆเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นชิ้นหลังกลางหลังนะคะเราได้เต็มแผ่นของชิ้นหลังออกมาแล้วนะนี่ค่ะต่อมาเราจะลอกในส่วนของชิ้นหน้าออกไปให้เต็มแผ่นก็คือใช้กระดาษแผ่นนี้นะคะคือเราจะลอกตรงจุดนี้เลยเราจะลอกออกไปให้เต็มแผ่นหน้าที่นี้ก็คือตรงจุดนี้นะที่เราร่างขึ้นมาของชิ้นหน้าเต็มแผ่นคือตรงจุดนี้นี่ค่ะนี่คือครึ่งตัวของเราชิ้นหน้าและชิ้นหลังครึ่งตัวของเรานะคะแล้วก็จะลอกออกมาในส่วนของด้านขวาก่อนนะคะเพื่อนๆขาเข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไปหน่อยนะก็ขออนุญาตต่อกระดาษแป๊บหนึ่งนะตะเข็บข้างนะคะตรงเส้นนี้เป็นแนวตะเข็บข้างต่อกระดาษออกไปเลยค่ะมันจะช้านิดนึงนะดูกันไปเพลินๆค่ะได้ความรู้เวลาเราต่อกระดาษแพทเทิร์นนะคะเนี่ยตีเส้นขีดเส้นเป็นแนวไว้ก่อนบางๆนะคะกระดาษเราเวลาเราต่อจะได้ไม่เบี้ยวนะคะเนี่ยเราทำให้เป็นติดเป็นนิสัยเลยค่ะเนี่ยประมาณ3 มิลนะคะประมาณ3 มิลขีดเอาไว้แล้วก็ต่อเลยกระดาษเราจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะ
ต่อให้แน่นเลยนะคะใช้สกอตเทปเราติดให้แน่นเลยคือการต่อกระดาษเนี่ยในส่วนของตะเข็บข้างที่เราจะต่อยื่นออกไปเราจะต่อยื่นทั้งหมดออกไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะซ้ายและขวานะทำเหมือนกันค่ะอันนี้เพิ่งจะเริ่มต่อฝั่งหนึ่งนะพอเราต่อกระดาษเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะพับในส่วนของตะเข็บข้างนะคะที่เราลอกออกมาตรงจุดนี้พับเส้นตรงนะคะพับเส้นตรงเส้นที่เขาโค้งตรงนี้เป็นเส้นเกล็ดข้างนะคะตรงนี้เราไม่ได้พับเราจะพับเส้นตรงนะคะพับเส้นตรงนี้นะคะพับเลยพับเส้นตรงนะคะสังเกตได้ว่าเราจะไม่พับตรงเกล็ดนะเราจะพับเป็นเส้นตรงตลอดเลยค่ะนี่ค่ะขออนุญาตกระพือกระดาษหน่อยนะนี่ค่ะนี่ค่ะพอเราพับเส้นตรงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยกรีดกระดาษเลยพับตะเข็บข้างเราจะกลิ้งทุกส่วนนะคะทุกส่วนของครึ่งตัวของเราที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกเราจะกลิ้งตรงนี้ออกไปให้หมดเลยนะคะเราจะกลิ้งออกไปให้หมดทุกเส้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตะเข็บข้างหรือว่ากลางหน้าหรือกลางหลังตรงนี้เกล็ดทุกเกล็ดนะคะเกล็ดทุกเกล็ดกลิ้งออกไปเส้นนี้ย้ำทุกเส้นนะคะย้ำทุกเส้นที่เราร่างขึ้นมากิ้งออกไปเลยค่ะกิ้งใส่กระดาษที่เราพับเมื่อกี้เลยกิ้งเส้นสะโพกนี่ค่ะตัดออกไปเลยนี่ค่ะกิ้งเส้นสะโพกบนสะโพกเล็กนะเส้นเดียวกันนะคะกิ้งเส้นกลางหลังและกลางหน้านะคะนี่เลยชายกระโปรงแล้วก็กิ้งออกไปด้วยนะคะความยาวของกระโปรงเส้นเกล็ดนะคะทุกเกล็ดทุกเส้นที่เราร่างขึ้นมากลิ้งเลยค่ะนะคะเส้นเอวที่เราแต่งนะคะทุกเกล็ดที่เราร่างขึ้นมากลิ้งออกไปด้วยค่ะย้ำว่าทุกเส้นนะคะการสร้างแพทเทิร์นนะคะแบบนี้สร้างครั้งเดียวนำไปใช้ได้ตลอดเลยนะเราจะสร้างแค่ครั้งเดียวแล้วค่อยไปขยับขยายไซส์เอานะนี่ค่ะพอเรากิ้งเสร็จแล้วนะคะในส่วนของตะเข็บฝั่งนี้เราก็จะกลิ้งออกไปเหมือนกันนะคะกลิ้งออกไปเหมือนกันกลิ้งเกล็ดด้วยนะคะทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นชายกระโปรงเราก็ต้องกลิ้งออกไปย้ำว่าทุกส่วนนะเส้นตรงนะคะนี่เลยเรียบร้อยพอเรากิ้งเสร็จนะคะในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะเราก็จะย้ำในส่วนของเส้นที่เรากิ้งออกมาแล้วโอ้ยก้อยลืมกิ้งแผ่นนี้นะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะก้อยลืมกิ้งตรงนี้ค่ะโอเคนี่ค่ะกิ้งเสร็จแล้วก็กลับพลิกกระดาษเข้าขึ้นมานะคะขีดร่างเลยค่ะในส่วนของเส้นสะโพกเส้นหน้าท้องนะคะนี่ค่ะเส้นตรงเส้นตะเข็บข้างเส้นตรงนะกิ้งเลยกิ้งออกมาแล้วเราก็ขีดซ้ำให้เส้นเขาชัดๆนะคะนี่เลยส่วนเส้นกลางหน้านะคะที่เราลอกออกมาแล้วก็กิ้งมาเลยนี่ค่ะเราก็แต่งเลยทุกเส้นที่เราร่างค่ะเส้นเกล็ดนะคะฝั่งซ้ายที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้นะคะเป็นเส้นเต็มนะคะเราก็จะตัดออกไปเดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะเพราะว่าเราร่างขึ้นมาทั้งหมดคือเต็มหน้าในส่วนของชิ้นหน้าที่เราจะป้ายน่ะมันจะป้ายเต็มตัวของเราหมดเลยนะคะป้ายเต็มตัวจะได้ไม่โป๊ะถ้าเรามีผ้าเยอะถ้าสำหรับเพื่อนๆเอาไปทำขายเนาะทำขายเราก็สามารถป้ายเข้าไปได้อีกด้านหนึ่งล้ำเข้าไปเยอะๆได้เลยค่ะเพราะว่าเวลาตัดขึ้นมาแล้วมันสามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับลูกค้าหลายไซส์ได้เลยนะแค่เราเลื่อนตะเข็บ
นะคะขอโทษค่ะแค่เราเลื่อนตะขอนะคะเราก็ใช้ได้เลยเขาก็จะตัดตรงนี้ก็จะเหลือจากเส้นตะเข็บออกมาให้ลูกค้าประมาณ3-4 นิ้วนะเนี่ยอันนี้ตะเข็บข้างเนี่ยเหลือออกมาให้เขาสัก3-4 นิ้วที่เหลือถ้าผ้าเขาไม่พอเขาก็ไปหุบเข้าไปได้แต่ถ้าผ้าเขามีเยอะสำหรับงานขายเขาก็ปล่อยยื่นเอาไว้เยอะๆเลยผลประโยชน์มันก็จะเกิดอยู่กับลูกค้านะคะสำหรับงานขายฝั่งนี้นะคะเราได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนะเราต้องใช้กระดาษแผ่นใหม่ทีนี้เราก็จะมาต่อในส่วนของอีกฝั่งนะคะต่อของส่วนอีกฝั่งเดี๋ยวก็ขออนุญาตต่อกระดาษนะคะเพราะว่าจะเสียงดังคอกแคกหน่อยนะงานแพทเทิร์นนะคะบางครั้งมันก็จะแลดูแบบซับซ้อนนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะบางคนก็ไม่เข้าใจถ้าคนใจรักนะคะดูสัก2-3 รอบเดี๋ยวก็ทำเป็นค่ะเส้นหลักๆเขาก็จะมีไม่กี่เส้นเองเราจำได้ตรงนั้นเราก็จะคล่องนะคะเดี๋ยวนี้ยังดีหน่อยนะมีโลกโซเชียลให้เราดูได้ในทางเพจทาง YouTube สมัยก้อยเรียนเหรอลำบากค่ะก็จะได้วิชามาบางคนเขาก็หวงพอเราต่อกระดาษก่อนนะก็ขออนุญาตต่อกระดาษก่อนนะคะอาจจะแลดูช้านิดนึงนะค่ะเราก็จะลอกในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะคะออกมาฝั่งซ้ายเราลอกแล้วทีนี้เราก็จะลอกฝั่งขวาทำเหมือนกันค่ะก็คือพับตรงเส้นตะเข็บข้างนะคะเส้นตรงนะคะย้ำว่าเส้นตรงนะนี่ค่ะพับเลยพับให้ตามเส้นนะคะคือเส้นตรงนะคะอย่าให้บิดนะนี่ค่ะพอเราพับเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาเราก็จะกลิ้งออกมาให้เต็มแผ่นก็คือส่วนของครึ่งตัวชิ้นหลังที่เราร่างขึ้นมาตอนแรกนี่ค่ะคือตรงนี้คือครึ่งตัวชิ้นหลังนะคะครึ่งตัวชิ้นหลังตรงนี้ตลอดชายจนมาถึงด้านบนกิ้งทุกเส้นทุกเกล็ดที่มีอยู่นะคะกิ้งทุกเส้นทุกเกล็ดที่มีอยู่ออกไปให้โดนกระดาษชิ้นด้านล่างที่เราพับเอาไว้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาตกรีดกระดาษนิดนึงนะคะเพราะว่ากระดาษเขาเบี้ยวนิดนึงเดี๋ยวทรงไม่สวยค่ะกิ้งออกไปทุกส่วนเลยค่ะกิ้งในส่วนของตะเข็บออกมาด้วยนะคะนี่ค่ะเส้นกลางทุกเส้นนะคะทุกเส้นทุกเกล็ดย้ำว่าทุกเกล็ดที่เรามีนะคะนี่ค่ะกิ้งเส้นกลางตัดเอาไว้เส้นสะโพกบนกิ้งออกไปด้วยค่ะสะโพกล่างนะคะเส้นกลางนะคะเส้นกลางตัวนะด้านหน้าด้านหลังนี่แหละอันเดียวกันความยาวของผ้าถุงกลิ้งออกไปด้วยนะคะเช็คความเรียบร้อยว่าเรากลิ้งออกไปทุกเส้นหรือยัง
จะได้ไม่เสียเวลาพอเรากลิ้งเสร็จนะคะเราก็จะมาขีดซ้ำในส่วนของเส้นที่เรากลิ้งนะคะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะเพราะว่าล้นโต๊ะเสียงดังขอแขกเหมือนกับที่เราทำอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าวัดออกไปสักประมาณ4 นิ้วที่ก้อยบอกกันนะตรงนี้เดี๋ยวก็จะตัดกระดาษออกไปว่ามันเป็นส่วนเกินนะคะตัดเผื่อไว้ให้ลูกค้าเผื่อลูกค้ามีผ้าเยอะให้เขาจะได้เก็บชิ้นส่วนตรงนี้เอาไว้แต่ถ้าลูกค้าผ้าไม่มีนะก็ให้เขาหุบกระดาษเข้าไปเองเหลือดีกว่าไม่พอเพราะว่าไหนๆเราก็ต่อกระดาษแล้วตัดไปก่อนเดี๋ยวก็จะพับตรงมุมของผ้าถุงให้ดูนะคะว่าเราจะพับตรงจุดไหนนี่ค่ะเส้นที่เราล่างออกมาเมื่อกี้ที่เรากลิ้งออกมาเมื่อกี้นี่ค่ะแล้วก็จะมาซ้ำในส่วนของเส้นที่เรากลิ้งออกมานะคะอาจจะมองไม่เห็นนะถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็ใช้คาร์บอนนะคะแต่ก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นกระดาษสีขาวแล้วมันเป็นปุกไข่ปลาที่เห็นได้ชัดนะถ้าคาร์บอนเบกกิ้งมันจะเลอะมันจะดูสกปรกไม่ค่อยสบายตาสักเท่าไหร่นี่ค่ะเส้นสะโพกล่างเส้นสะโพกบนนะคะเส้นเกล็ดที่เราร่างขึ้นมานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะกลางหน้าเส้นขีดให้เป็นแนวเลยค่ะนี่ค่ะทีนี้เราก็จะมาหาในส่วนของที่จะป้ายนะคะอันนี้เต็มตัวได้แล้วนะเดี๋ยวจะซ้ำตรงที่ตะเข็บข้างให้เป็นสีแดงนะจะได้ไม่งงกันนี่ค่ะอันนี้คือตะเข็บข้างส่วนของด้านข้างค่ะนะคะสีแดงให้เป็นตะเข็บข้างของไซส์สะโพก38เอว30นะคะเดี๋ยวที่เหลือให้ลูกค้าไปเลื่อนเองค่ะแล้วก็พับเลยเส้นนี้พับเกยกันในส่วนของชิ้นหน้านะคะตรงนี้มันจะเป็นตะเข็บข้างของอีกฝั่งหนึ่งที่เขาจะเกยกันแบบเยอะค่ะที่เขาเกยกันแบบเยอะๆเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาแล้วแต่เรานะคะแต่ตรงนี้ก็จะตัดเผื่อให้อีกต่างหากอันนี้ตรงกลางหน้าซ้ายทับขวาเราจะป้ายในส่วนของตะเข็บที่อยู่ตรงเกล็ดที่อยู่ข้างกับสะโพกนะคะคือเกล็ดนี้ตีเส้นยาวลงไปเลยคือเส้นที่จะพับเป็นผ้าถุงป้ายนะคะนี่ค่ะผ่าตรงเส้นศูนย์กลางตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะนี่เลยแล้วเราก็วัดจากเส้นกลางหน้ากี่นิ้วตรงนี้5 นิ้วครึ่งก็5 นิ้วครึ่งตลอดเลยค่ะ5 นิ้วครึ่งตลอดเลยนี่ค่ะเราก็จะได้เป็นผ้าถุงป้ายหน้าเปิดแบบไม่มีตะเข็บข้างนะคะนี่ค่ะนี่เลยพับเข้าไปข้างในนะคะพับเข้าไปข้างในในส่วนของตะเข็บข้างตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะคะตรงกลางหน้าและกลางหลังให้เขาชนกันนี่ค่ะปักให้ชนกันเลยนี่ค่ะเวลาเราไปตัดนะคะเรากลิ้งทุกเกล็ดเลยนะที่เราร่างออกมาในกระดาษแพทเทิร์นเราเนี่ยเรากลิ้งทุกเกล็ดเลยนะคะนี่ค่ะส่วนด้านล่างด้านในเนี่ยเขาก็จะล้ำมาหาเกือบด้านหลังในการเกยกันนะเพราะว่าเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเขาจะล้ำมาเกือบถึงด้านหลังในส่วนของไอแผ่นที่เราเหลือเอาไว้4 นิ้วนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิดนะคะนี่ค่ะตลอดเนี่ย
ในกรณีถ้าเกิดผ้าเราไม่พอเราก็หุบกระดาษเข้าไปได้นะคะในส่วนที่เราเก็บเข้าไปในส่วนของด้านในนะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงป้ายเปิดแบบไม่มีตะเข็บข้างนะคะในการเข้าขอบนะคะในการเข้าขอบตรงส่วนด้านบนนะคะเราจะพับเก็บเข้าไปข้างในเราจะเข้าขอบตรงนี้ให้สุดตรงนี้นะเก็บตรงนี้เข้าไปเลยนะคะในส่วนของด้านล่างเราจะเปิดยิงยาวตลอดในการเข้าขอบเอวก็จะเยอะตามจำนวนเนื้อผ้านะคะเสร็จแล้วนะงงกันไหมคะวิธีสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิดแบบไม่มีตะเข็บข้างนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะไม่มากก็น้อยดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางดัดแปลงในการทำงานของเราได้นะคะขออนุญาตลงไลค์นะคะขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ